chicas y chicos, ¿cómo están el día de hoy? Bienvenidos una vez más a mi canal. Mi nombre es Angie y el día de hoy estaremos reaccionando al episodio 3 de Not. El episodio pasado quedamos en que pues finalmente Patsa accedió, ahora sí, bueno, no tiene de otra, pero accedió a quedarse en casa de Nakhun. Finalmente entendió que necesita literalmente de su alfa para continuar viviendo. Entonces empezamos como que con una convivencia no forzada del todo, porque les digo, es como que dependencia mutua, pero ajá, me entiende. Nuevamente muchas gracias a todos los que me dejaron explicaciones y aclaraciones de cada cosa que vimos. Ya me aclararon que no es que Nakhun haya besado a Onsa porque lo conociera, ellos dos no se conocen, simplemente que fue como que su única manera de calmarlo porque pues sus feromonas no funcionan en él. También me explicaron que cuando Nakhun entra a la habitación de Nakhun y lo ve con Patsa, mi chiquito como que activa su lado territorial, en pocas palabras. Y nuevamente, gracias a todos los que se toman el tiempo por explicarlo también. Ahora sí, sin mucho más preámbulo, vamos a comenzar. Sin nada más que decir, comencemos con el video. También me aclararon que los padres de Patsa pues no había manera de que sepan a qué olería antes de la presentación. Quedamos en que iba a trabajar para su empresa, porque mi chiquito necesita sentirse autosuficiente. ¿Vos querías trabajo, bebé? บริษัทคุณเสริมจิตวิทยาแล้วเนี่ยฉันได้เขาคัดมาแค่3 ปีลองอ่านดูก่อนถ้าไม่เข้าใจค่อยถามทำไมตรงพื้นที่สาทรถึงมีค่าใช้จ่ายซ่อมแซมสูงกว่าที่อื่นเยอะเลยครับพื้นที่ตรงนั้นเป็นย่านธุรกิจเลยทำให้ต้องเข้าไปซ่อมแซมในช่วงเวลากลางคืนเพื่อหลีกเลี่ยงช่วงเวลางานแล้วก็ช่วงเวลาการจราจรติดขัดเลยทำให้มีค่าใช้จ่ายแฝงที่เป็นค่าทำงานล่วงเวลามากกว่าพื้นที่อื่น Tiene sentido. ถ้าเป็นอย่างนั้นทำไมตรงที่เอกมัยที่เป็นพื้นที่เมืองเหมือนกันถึงมีค่าใช้จ่ายที่น้อยกว่าเยอะเลยครับซอยที่เราถือครองอยู่เป็นพื้นที่อยู่อาศัยเลยสามารถเข้าไปทำงานในช่วงเวลาปกติได้แล้วในทางนั้นเราทำเป็นคอมมูนิตี้มอลล์และสามารถปิดพื้นที่บางส่วนแล้วก็เปิดพื้นที่บางส่วนต่อเติมโดยที่ไม่ส่งผลกระทบต่อกันได้ Su empresa es de construcción. อันนี้นี่เองผมแค่ไม่เข้าใจค่าใช้จ่ายตรงที่สาทรสูงขนาดนี้ทำไมค่าเช่าไม่ได้สูงตามด้วยครับทั้งที่ตอนกลางวันแต่ละร้านค้าก็สามารถทำธุรกรรมสามารถใช้พื้นที่ตามปกติเลยแต่นี้ทั้งค่าเช่าและค่าส่วนกลางเก็บพอๆกับที่ร้านนั้นเอกมัยเลยครับผมว่ามันแบบต้นทุนมากเกินไปคุณภาษาพูดเหมือนคุณนักคุณที่บอกว่าในประชุมข่าวก่อนไปเลยนะครับคุณนักคุณไม่จะบ่นเรื่องค่าเช่าที่ราคาไม่แตกต่างกันไปนะครับเก่งมากๆเลยนะครับอ่านในครั้งเดียวก็เข้าใจรายละเอียดจนสามารถบรรจุบอกงานได้ขนาดนี้มันเห็นได้ชัดนะครับ Para que vean el potencial de mi chiquito. เก่งมากครับ Hay otra cosa que me aclararon, yo así de recordando dato por dato, es que cuando Nakhun se pone pues mal después de la escena con su padre en el almuerzo y mi chiquito está llorando, también es porque está sintiendo lo que Patsa está sintiendo en ese momento. Y hablando del diablo,
คุณคะ Uy. Cómo lo protegía. สวัสดีครับ คุณนเรศ Qué grosero. Lo cortés no quita lo valiente. ผมอยากเล่นเรียนแล้วอ่ะ อยากมีเท่แบบในหนังบ้างอ่ะมันเนี่ยถ้าคิดว่าปืนเอาไว้ยิงเพื่อความเท่เฮียว่าเราควรยืนดูไปก่อนเลย ผมก็แค่พูดเล่นเองอ่ะ เรื่องปืนอ่ะ ¿Quién es ห้าม él? ใจร้อนเด็ดขาดเวลาจะใช้ปืนต้องมีสติเท่านั้นจำไว้ว่าเราเป็นคนถือปืนชีวิตจะอยู่ในมือเราปืนมันไม่ใช่ของเล่น มันไม่ใช่ของเพื่อความสนุกมันไม่ใช่ของที่จะเอาไปอวดเพราะว่าความคึกขนอง ถ้ารู้สึกว่าอารมณ์ไม่นิ่งโกรธหงุดหงิดหรือคิดว่าควบคุมตัวเองไม่ได้ ถ้าอยู่ห่างจากปืนให้มากที่สุด Oh, เข้าใจครับดีงั้นเริ่มเรียนจากเรื่องพื้นฐาน qué lindo. จากปืนให้มั่นยืนให้ถูก ¿Quién es él? ¿A quién le está enseñando? ถ้าผมงั้นวันนี้ผมไม่ขายหน้าก่อนก็ได้อันนั้นค่อยว่า ¿Algún primo o algo así? พี่นักคนพาไปเลยครับ Su primo chiquito. สวัสดีแฟนเสริญครับเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ซะหน่อยอ้าวไม่ใช่เหรอครับ Nomás su casi marido. เฮ้ยไม่ใช่ซะหน่อยอ้าวไม่ใช่เหรอครับไม่ใช่นายมาพูดมั่วน้องก็แค่ชมคุณอย่าไปตามน้องเขาดิสนามยิงปืนแต่บรรยากาศมันงานเปิดตัวคู่รักเนาะผมก็บอกมันไม่ใช่ไง Déjalo, bebé, está en negación. วันนี้จับปืนไหวกันไหวอยู่แล้วไม่ได้เขินแค่หน่อยเขินยังบอกไม่ได้เขินอีก Te digo. ยิงหัวนายไปเลย Y está en proceso de negación. Lo trajo de una aquí para que aprendiera a defenderse. Ay, ay, ay. Ese roce de ahí. ¿Y estas damas? Ella estaba en una pasarela, ¿eh? อย่างนี้มันเนี่ยเสร็จแล้วก็เหนียวใจเนี่ยค่อยๆกดเข้ามา พี่ว่ากลมดีนะ ไม่คิดว่าจะเจอผู้นายที่นี่ ฉันก็ไม่ได้คิดเหมือนกันว่าเธอจะมาซ้อมยิงปืน คนเราก็ต้องมีอะไรจะป้องกันตัวเองบ้าง โดยเฉพาะช่วงที่ข่าวข้างนอกกำลังสนุก ได้ข่าวว่า ลูกชายคนโตของบ้านเทวัตที่ Ah, bueno. ไปกัด Ya todos se คนห enteraron. นึ่งเข้า แถมยังเป็นโอเมก้าที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าด้วย พักษะมีทั้งหัวนอน แล้วก็ปลายเท้าครบดี Ahora tiene a alguien que lo proteja. ก็พิเศษกว่า คนธรรมดาทั่วๆไป งั้น ฉันขอรู้จักหน่อย คนที่ทำให้ True Alpha ออกตัวแทนได้ขนาดนี้ฝีมือจะดีแค่ไหน ฉัน อามินตรา ยินดีที่ได้รู้จัก Amintra. Uy, me encanta su pantalón. Es como si tuviera 3. ทักษะครับ
เคยยิงปืนไหมลองดูจากฉันหน่อยนะคุณอมินตา ไม่จำเป็นต้องพอเถอะที่นี่ไม่ใช่ที่ที่จะมาเล่นเกมวัดใจกัน หรือว่าไม่กล้า ได้สิครับคุณอมินตา Uy, พัสดุถ้าคุณอยากดวลผมก็ยินดีที่จะช่วยฆ่าเวลาแก้เบื่อคุณ ดี mi chiquito, al menos sabe algo. ผมก็ชอบเหมือนกันครับ Bueno, después de todo ya vimos lo orgulloso que es. Uy. Los dos le están tirando atrás. Ah, ok, no. Sí están llegando a atravesar en diferentes puntos, pero no en el centro. Es que yo solo veía cuando caía ahí atrás. Pero sí le hacían huequitos. Pues nada mal entonces. คุณเก่งมากครับ ผมยอมแพ้เกมนี้คุณชนะ ยอมแพ้ง่ายกว่าที่คิดซะอีก แพ้คือแพ้ครับ ไม่มีอะไรต้องฝืน น่าเสียดาย ฉันคิดว่านายจะทำให้ฉันสนุกได้มากกว่านี้ ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อหลบเสียงนะครับพูดได้ดีพี่สะพาย Cuñado. เอาเถอะ วันนี้ฉันหมดสนุกแล้ว กลับกันเถอะกินยก ค่ะ Yok. ไว้ครั้งหน้าถ้ามีโอกาส หวังว่าจะได้เล่นอะไรสนุกกว่านี้กับนายอีก ไปค่ะ นึกว่าจะซักกันยาววันนี้เลย แค่นี้ก็พอแล้วครับ อย่างน้อยวันนี้ก็จบได้ดีนี่ผมขอไปห้อง Como que enfrentarse en serio. Se supone que eso no fue en serio. นี่ผมขอไปห้องน้ำนะครับศิลาไปกับภาษาครับไม่เป็นไรครับ อันนี้สีมือคุณภาษาครับ Les digo, no está nada สี mal. ไม่เลยนะอย่างน้อยก็ยิงไม่หลุดเป้ามีอะไรเยอะพักษะไม่ได้ยิงเพื่อเอาคะแนนหมายความว่าไงนัดนี้เพื่อตัดการใช้อาวุธนัดนี้เพื่อหยุดการเคลื่อนไหวของอีกฝ่าย Ah, bueno. เพื่อปิดเกมและนักบนฝึกถ้าโดนเข้าไปตายแน่ๆ Ah, caray. ศักดิ์ไม่ได้จับปืนเพื่อเล็งตรงกลางยิงเอาคะแนนแต่เขาจับปืนแล้วยิงสวนทันทีเหมือนร่างกายรู้ว่าต้องยิงตรงไหนถึงจะหยุดศัตรูได้ทันทีเหมือนการยิงในสถานการณ์จริงครับ Estaba entrenando para la vida real. ทักษะเหมือนคนที่ไม่เคยฝึกยิงปืนมาก่อนเลยนะนั่นแหละที่น่าสนใจ ¿Será por instinto? สัญชาตญาณมันไม่ใช่สัญชาตญาณของคนที่ยิงปืนเล่นๆแต่มันเป็นสัญชาตญาณของคนที่รู้ว่า Uy. ทำยังไงถึงจะฆ่าเป้าหมาย Uy. หรืออยังน้อยก็รู้ Y eso ว่า es poderosísimo. จะต้องทำยังไงถึงจะหยุดเป้าหมายได้ทันทีงั้นฝีมือก็ไม่ธรรมดาเลยสินะใช่ไม่ธรรมดาเลยถ้าเป็นแบบนี้ดูท่าหลังจากนี้คงมีอะไรที่น่าสนใจขึ้นอีกเยอะใช่ Vaya, vaya.
Así que mi chiquito Batsa tiene sus habilidades ocultas, que probablemente ni él aún ha descubierto.พี่องศาพี่องศาอยู่ไหมครับวันนี้ไม่มานะพอดีผมโทรหาเขาก็ไม่รับสายส่งข้อความไปก็ไม่อ่านครับ También me dijeron que ฮัทน่าจะยุ่งๆอ่ะ son 3 น่า parejitas. จะอยู่กับคนที่รู้จักหรอครับผมกะว่าจะชอบที่ภาษาเขาไปดูหนังสักหน่อยช่วงเนี้ยเราใกล้รอบพีก็ไม่ใช่หรออยู่บ้านเนี่ยพี่ว่าน่าจะปลอดภัยกว่านะแต่ว่าผมก็ใส่ปลอกคอนี่ครับไม่น่าเป็นไร ¿Qué collar? แล้วอีก ¿Será que en este universo en lugar de supresores usan collares? Aunque no creo que me dijeron que sí toman tipo una medicación. Y creo que con collar se refiere a ese pañuelito. แล้วอีกอย่างมีที่พักสัตว์ไปด้วยก็น่าจะปลอดภัยไม่ใช่หรอครับปลอดภัยแน่นะแน่สิครับเพราะว่าพี่พักสัตว์เขาอาจจะเป็นอัลฟาไม่ใช่หรอครับ Ya puedes ir esquivando ese sueño, bebé. Quítatelo de la cabeza. เอาเลยนะครับก็คนตรวจได้ประมาณนั้นตอนนี้เขาเป็นไงบ้างครับเห็นบอกว่าถูกสร้างปัญหาแล้วนะถูกสร้างปัญหาแล้วจริงๆเหรอครับ Así como lo escuchas.คุณพัสสะ ผมไม่ได้สั่งอะไรมานะครับ คุณนัทคุณบอกว่าให้เตรียมไว้ให้คุณพัสสะค่ะรับประทานให้หน่อยนะคะ ผมครับ ทานเลยค่ะ ไม่กลับเข้าไป Qué bien atendido está mi คุณ chiquito. พัสสะทานให้หมดค่ะ ผมอยู่คนเดียวได้ครับ ไม่ได้ค่ะ คุณนัทคุณแจ้งเอาไว้ Qué original manera de bajar las escaleras. Mi pobre niño no tiene con qué más divertirse. Necesita matar el rato. คุณหนู ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ค่ะ Oh my god. ไม่ได้ค่ะ พี่ใส่ไม่ได้นะคะคุณหนู ขอโทษครับ Pero no hace falta que se lo ponga. ใส่ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้เป็นไรครับ Ay, no. Se mamó. คุณภาษาคุณนะคุณให้ผมเตรียมอาหารแล้วนะครับ ไปทานข้าวเลยครับ เดี๋ยวตอนบ่ายคุณมีประชุมออนไลน์นะครับ ส่วนเอกสารเนี่ยผมเตรียมไว้ให้ในห้องทำงานแล้วครับ โอเค คุณภาษายังไม่ได้ลงมาทานข้าวเลยครับ โอเค ทำไมไม่ลงไปกินข้าว ผมไม่หิวอ่ะ ไม่หิวก็ต้องกิน ให้คนที่เขาจัดโต๊ะรอ มันดูไม่ดีรู้ไหมก็ผมรู้ทำอะไรอ่ะ อยู่เฉยๆจนเบื่อแล้วเนี่ย ถ้าเวลาไปไหนก็ต้องมีคนขับรถให้อ่ะ Literal. เวลาคุณไม่อยู่ Necesita respirar un poco. ผมก็ไม่รู้ว่าควรทำตัวยังไงในบ้านหลังนี้เนี่ย Oh. อยู่ที่นี่นายจะทำอะไรก็ได้ ฉันบอกนายแล้วใช่ไหมว่าฉันจะให้นายทุกอย่าง ก็คุณงานยุ่งอ่ะ แต่ก็มีเวลาให้เลือก Su carita. คุณงานยุ่งอ่ะ แต่ก็มีเวลาให้เลือกสำคัญตอนนี้
ไปกินข้าวก่อนฉันหิว Su dedito no dejaba de moverlo. Mi chiquito de verdad no tiene nada más que hacer cuando no está su alfa. Uy. Ay. Ay. Hasta yo sentí cosquillitas. ผมอยู่ที่นี่อยู่นานแค่ไหน Esto es de por vida, bebé. ก็อาจจะตลอดไป Oh, está llorando. Los dos están emitiendo feromonas, ¿verdad? Ya alguien me contará cómo se llama este proceso. Porque si fueran solo las de Nakun, pensaría que está activando sus feromonas calmantes. Pero dado que Patsa también las está emitiendo, pues no estoy muy segura. Không thấy gì nè. ถ้าผมเรียนจบมาแล้วอะผมจะไปที่ทำงานอยู่ดี ตั้งใจทำงานด้วย อยากใช้ชีวิตไปแบบที่อยากเป็น อยากไปในทุกที่ที่อยากไปเลย Oh, ฉันขอโทษการถูกบันทานี่ se siente encarcelado. ถูกล่ามโซ่เลยนะคุณเหมือนกับว่าเป็นเงื่อนที่ผูกตัวผมเอาไว้ตลอดเลยผมคิดว่าถ้าจะอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆสักวันผมคงจะทำใช้ตายอะ ซึ่งคงไม่ยอมให้มันเกิดขึ้น Ay, mi chiquito. Literal está entre la espada y la pared. Por un lado puede llegar a morir por depresión precisamente si se aleja de Nakun, pero a la vez también el sentirse así de encarcelado lo puede llegar a matar de tristeza, también diría yo, ¿eh? Y por eso precisamente Nakun se va a ocupar del asunto. ¿Le está dando un auto? ของใคร ของนาย ของผมเนี่ยนะ เมื่อวานนายบอกว่า ไม่อยากออกไปไหนบ่อยๆ เพราะว่า
รงใจคน Le ขับร está ถ dando su propio vehículo. Aunque supongo que igual tiene que ir con guardaespaldas y así. ผมรับไว้ไม่ได้อะ Pero aprecio el intento. มันแพงไปอะ Quiere que al menos se sienta un poquito más ซื้อ libre. ให้นายเอกสารทุกอย่างเป็นชื่อนายแต่ว่า ผมไม่ได้อยากได้ซะหน่อย Uy, ถ้าไม่อยากได้ นายจะจอดเอาไว้เฉยๆหรือจะไปขายต่อก็ตามใจ uy.โกรธเหรอฉันแค่ตั้งใจจะซื้อให้นายแต่ถ้าลำบากใจที่จะรับไปก็ทิ้งมันไปซะไม่ใช่ไม่อยากได้ซะหน่อยแต่ของคุณให้มันก็แพงเกินไปอ่ะฉันบอกนายแล้วใช่ไหมว่าฉันจะให้นายทุกอย่างพรุ่งนี้ทำงานปะให้ผมขับรถไปส่งนะที่ทำงานฉันไกลเลยผมนี่ขับรถเก่งมากนะมี Oh. แบบขี่หรือเปล่ามีดิหายกดยังครับไม่มีอะไร Sí, claro. ¿Qué dijo? Ay, mi panza. Ay, lo va a llevar al trabajo. Tan bonito detalle para hacer que se le pase el enojo. Entiendo también que no esté acostumbrado a recibir cosas caras. Muchas veces puede llegar a sentirse como una gran carga. Y luego sientes que le debes algo a la persona que te lo da. รถมีเพื่อนอะพรุ่งนี้ขับไปดูโกดังที่รังสิตกันฉันอยากให้นายเห็นสถานที่จริง ผมไปได้ด้วยเหรอ ก็นายอยากช่วยทำงานเนี่ยเหรอได้เลยครับเจ้านายสั่งผมมาได้หมดเลย ผมพร้อมทำทุกอย่างครับ ว่าแต่คุณจะจ่ายไหวเหรอ ก็ลอง ¿Tú crees que no, bebé? แล้วฐานเงินขั้นต่ำของคุณเท่าไหร่ถ้า ¿Has visto la mansión en la que vives? ก็ประมาณ30,000แต่ถ้าเป็นนาย Uy. Ahora le bajó el precio, ¿no? แสนพอไหมสักแสน Se lo น้ subió. อยไปเหรอหรือ500,000ไปตั้งแต่30,000แล้ว300,000ดิว Está lindo, mi chiquito, aceptando lo justo. Aunque de por sí ya se lo multiplicó por 10. A la verga. มีคนซื้อแล้วนี่ Ay, mi estómago. Aún no he almorzado y me estoy muriendo de hambre. Esa. ¿Se durmió?
Oh, y lo va a llevar cargadito. No, pues tiene el sueño pesado, mi chiquito, ¿eh? Yo ya me habría despertado ahí. Mm. Después de todo es tu alfa, bebé. El que te marcó de por vida. Uy. Uy. Los latidos de su corazoncito. Junto con las feromonas. Ah.พื้นที่ตรงนี้ผมว่าถ้าทำเป็น Creative Space หรือไม่ก็สตูดิโอให้เช่าผมมองว่าเวิร์กกว่ายังไงเนี่ยมีอะไรฉันประหลาดใจเสมอเลยนะผมบอกคุณแล้วไงว่าผมอยากทำงานมากๆอะ Por algo se preparó, bebé. เดี๋ยวฉันไปคุยโทรศัพท์แป๊บนึงนะไอ้ฉันฝากดูแลภาษาก่อนได้ครับเดินดูต่อไหมครับได้ครับฮัลโหลตอนนี้ฉันอยู่ที่โกดังน่าจะอีกสักพักหนึ่งของเยอะมากเลยอ่ะแต่ก่อนทำอะไรอะครับแต่ก่อนก็คงจะเป็นโกดังเก็บของนะครับเฮ้ยคุณภาษา Oh my god. Por su conexión. คุณครับ Le duele el pecho. เฮ้ยคุณภาษาคุณภาษาทำใจดีครับเป็นไงครับพัดคุณคุยครับค่อยๆครับพัดคุณครับพัดอะโอ้ยเบาๆครับ Oh, literal tiene una alarma de emergencia incorporada เบาๆครับ para cuando se trata de sus chiquistriquis, claro. เรื่องอะไร Es como que su conexión se hace cada vez más fuerte, ¿verdad? No por nada nos mostraron esa escena de su corazoncito latiendo bastante fuertemente junto con sus feromonas. เป็นยังไงบ้างตอนนี้ปลอดภัยแล้วครับบอกว่าตัวก่อนนะครับขอบคุณครับ El vendaje. Parece que tuvieron topcito. Así bien sepsi. คุณเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะทำไมหน้าดูซีดๆฉันไม่เป็นไร Se asustó mucho. ตอนนี้ฉันทำงานอยู่ตรงนั้นนะ Y hasta sintió tu dolor, นอกจาก bebé. ฉันหนุ่มจะหยุดเต้นไปจริงๆผมก็อยู่ตรงนี้แล้วไงมันก็ไม่ได้เป็นไรแล้ว Su carita. ¿Cómo lo miro? Oh. โอเค
เฉย ออกไปข้างนอกกันยังไงเนี่ยเจ็บไหมลูกโอ้ นิดหน่อยครับ เจ็บตรงไหนเจ็บตรงไหนโอ้ขวัญเอ้ยขวัญมา ขอบคุณครับคุณคำเดือดา แม่บอกแล้วไงว่าให้เรียกว่าแม่ ครับคุณคำเดือดา ¿Vieron eso? Deduzco que no es algo muy común lo que está empezando a sentir Patsa. Patsa, digo, เจ็บตรงไหนเจ็บตรงไหน Nakun, porque se le ve muy extrañado acerca de lo que sintió. Miren, miren, miren esa carita. Como que se quedó preguntándose qué fue lo que pasó. Y yo deduzco que es debido a su... ว่าให้เรียกว่าแม่ O sea, aparte de su conexión por el marcaje, debido a que también son almas gemelas. นี่ตาคุณพาน้องออกไปข้างนอกยังไงให้เกิดอุบัติเหตุเนี่ยทำไมไม่ดูแลเราให้ดีๆฮะ ไม่ใช่ครับคุณแม่ไม่ใช่คอมพิวเตอร์เขาอะ Un accidente. ปกติเวลาผมบาดเจ็บมันก็หายไปแล้วอะ เจ็บแย่เลย เรื่องแค่นี้ถ้าดูแลตัวเองไม่ได้เนี่ย คงไม่ต้องไปทำอะไรแล้วมั้ง เอ้ยเดี๋ยวไม่ คงไม่ถึงตายหรอกคนบ้านนี้มันเป็นอะไรกันเนี่ยฮะแทนที่ว่าจะเอาเวลาไปทำงานทำการ ต้องมานั่งโอเมก้าที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าแบบนี้เหรอ ¿Qué le pasa, viejo mierdero? Mi chiquito Patsa siempre calmando a su lobo. ผับของเราที่ทองหล่อถูกตำรวจบุกตรวจสารเสพติดครับ เป็นมาได้ยังไงคุณนภิษก็อยู่ที่นั่นด้วยครับ ตอนนี้ถูกตำรวจคุมตัวไปที่สถานีตำรวจแล้วครับ ว่าไงนะ Napich es el hermano menor, ¿verdad? ก็ตรวจกันไปแล้วไม่ใช่เหรอ Otra vez en la policía. Lo vuelven a buscar ahí. สวัสดีครับคุณนคุณเป็นยังไงบ้างจากผลการตรวจปัสสาวะเบื้องต้นของคุณนภิษไม่พบสารเสพติดนะครับ แต่ที่ต้องเชิญตัวไว้อยู่เนื่องจากทะเลาะวิวาทกับเจ้าของผับ ไอ้เหี้ยนั่นมันสมควรโดนแล้วไหมมึงใจเย็นก่อนดิใจเย็นอะไรพี่ผมไม่ได้ทำอะไรผิดเดี๋ยวค่อยไปคุยกัน ตรวจไม่เจอก็ดีอ่ะไม่จริงพานาภิษไปรอที่นั่น ผมไม่ไป ถ้าวันนี้เลือดไม่ออกปากไอ้เหี้ยนั่นน่ะ ผมยังไม่ไปไหนทั้งนั้น ไม่เลี้ยงเสียเข้าถูกชิบหาย เรื่องนั้นให้ฉันเป็นคนจัดการเอง Criarlo. ไม่เลี้ยงเสียเข้าถูกชิบหาย เรื่องนั้นให้ฉันเป็นคนจัดการเอง ¿A qué se refiere? เอาละนี่เดี๋ยวคุยกันแล้วลุก Ay, Dios mío. Ah, él también está aquí. Claro, porque la pelea la tuvieron ambos. Uy, ฟังกูก่อน มึงปล่อยยาในผับกูเหรอ กูไม่มีทางเลือก เดิมทีมันก็คือที่ของบ้าน ตอนที่มันหลุดจำนอง กูก็เป็นคนไปซื้อคืนมา ที่กูเปิดร้านวันที่คืนนั้นไม่ใช่เพราะว่ากูอยากมีธุรกิจเพิ่ม แต่เพราะว่ากูอยากให้มึงมีที่ยืน อยากให้มึงได้กลับมาดูแลที่ที่เคยเป็นของบ้านมึง กูรู้ว่าช่วยกู y no lo supiste apreciar, perro. มึงรู้ไหมมึงไม่ได้ทำลายแค่ตัวมึงเอง มึงทำลายชื่อบ้านมึง แล้วก็ทำลายความไว้ใจที่กูมีกับมึงด้วย Así que a ver cómo le haces, ¿eh?
Ay, no, es que tienes que ser bien pendejo, ¿eh? Literal fue como una segunda oportunidad que Nakun le dio y nomás la tiró por un tubo. ทำไมถึงใจร้อนขนาดนั้นน่าเบื่อว่ะพี่ไปรู้อะไร กลับมาแล้วเหรอคุณ รอคุณเนี่ย Oh. Y eso. Sabe que fue un día duro. Ay, son sus feromonas calmantes. Ah, no, esperen. Los omegas tienen feromonas calmantes. Creo que no tienen como que feromonas calmantes como tal, pero supongo que cumplen un rol parecido por lo relajados que se sienten juntos y oliendo sus feromonas mutuamente. เหนื่อยไหมนิดหน่อย Y me imagino que quizá Patsa también percibió un poco de cómo se sentía Nakun. Porque la conexión emocional también trabaja en viceversa, ¿verdad? ถึงจะช่วยอะไรคุณไม่ได้ แต่อยู่เป็นเพื่อนได้นะ เดี๋ยวกอดไปไหม La manera en que pegaron sus cabecitas. Tan esposos de su parte. ถึงจะช่วยอะไรคุณไม่ได้ แต่อยู่เป็นเพื่อนได้นะ เดี๋ยวกอดไปไหม หยุดเลย บอกแล้วไงว่าห้าม เป็นไรกอดฉันอยู่โอ้ยไม่ได้กอดซะหน่อยไม่ว่าแตะตัว Lo que estabas haciendo es lo que exactamente es un abrazo, bebé. เหนื่อยไม่ใช่เหรออยากน้ำมันไหมจะได้สดชื่นไปอาบน้ำก่อน¿Te ayudamos? ¡Ay, qué lindos! เพิ่งรู้ว่าเป็นโอเมก้ามันเหนื่อยขนาดเนี้ย นอกจากร่างกายจะแปรปรวนแล้วอ่ะมันถูกจำกัดอิสระอีก เหมือนเป็นนักโทษเลย เอานาก็นายโดนกัดไปแล้วนี่นาแถมคนที่กัดนายอะก็ยังเป็นระดับทรูอัลฟาอีกด้วยช่วงนี้นายก็ทนๆหน่อย เดี๋ยวฟีโรโมนคงที่ อะไรก็น่าจะดีขึ้น อ้าวพี่พัทพี่องศา Tienen que pasar un proceso de estabilización กำ primero. ลังคุยเรื่องซีรีส์ทางหลา ก็พัดไง เหมือนเลือกชีวิตโอเมก้าอยู่เนี่ย เรื่องปกตินะครับพี่พัทการเป็นโอเมก้าในรุ่นที่อัลฟาเป็นใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกครับ เดี๋ยวผมเนี่ย Él lo sabe perfectamente. เทรนเรื่องสัญชาตญาณในพี่ว่าเรื่องไหนควรระวัง เรื่องไหนเราใช้คุมเกมพวกอัลฟาได้ Ah, caray. เป็นกูรูเลยเหรอ
ถ้างั้นไอ้เรื่องที่โดนกัดเนี่ย Ya casi está ใช่ cicatrizando. ปะ Aprecio que le hayan puesto detalle al hecho de que poco a poco su herida se haya ido como que borrando poco a poquito. ไอ้เรื่องที่โดนกัดเนี่ยสอนวิธีแก้เผ็ดได้ปะ พูดถึง Vengarme. ผมอยากเห็นหน้าอัลฟาคนนั้นจริงนะครับนิสัยไม่ดีอะซะเลยเพิ่งเจอกันในแท้มันมากัดเขาซะได้ไอ้พวกอัลฟาเนี่ยไม่เหมือนกันหมดเลยนะครับ ชอบใช้สัญชาตญาณสัตว์ป่ามากกว่าที่สมอง เออ Al parecer esta vez no fue así. แต่ Fue porque son almas เขา gemelas. ท่านใจอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ นี่พี่ปัดเข้าข้างพวกเขาละ เปล่าซะหน่อย ก็ตั้งแต่โดนกัดมาเขาดูแลดีมากเลยอะดูแลดีจนลืมไปว่าเขาเป็นคนขโมยสลักไปอะ เรื่องดูแลดีมันก็ส่วนหนึ่งครับ แต่เรื่องที่มาทำของแรงเราเสียหายเนี่ย มันไม่น่าให้อภัยเลยนะครับ แต่ว่าเราเลิกคุยเรื่องอัลฟาเนี่ยเดี๋ยวครับ ผมชักจะเหี่ยวแล้วสิ ผมว่าสั่งอะไรมากินกันดีกว่าไหมครับ เดี๋ยวผมเลยเองถือซะว่าฉลองเรื่องที่พี่ภาษารอดจากการโดนคันไม้โดนใส่มาได้ ¿Cómo se enteró? พูดถึงเรื่องไม้แล้วก็ Supongo que se lo contó a Onza y Onza se lo contó a él. พูดถึงเรื่องไม้แล้วก็ ตอนโดนมันเจ็บมากๆเลยอะแต่แป๊บๆก็หาย หลังจากนั้นก็แทบไม่รู้สึกเจ็บเลยอะ Entonces no es solo que sintió su dolor, es que tipo que le traspasó su dolor. ¿Verdad? ¿Es lo que me están queriendo decir? มันเป็นลักษณะพิเศษของพวกอัลฟาโอเมก้า แต่พี่เองก็ไม่เคยได้ยินนะ หรือว่านายเป็นโอเมก้า แบบนั้นหรือเปล่า มันเลยทำให้ร่างกายในยฟื้นตัวเร็วกว่าปกติ ¿O es por eso? กินข้าวกัน A ver, de por sí sabemos que pues es un True Omega, por lo tanto desde ya no es como cualquier otro alfa. Digo, como cualquier otro Omega. กินข้าวกัน คุณภาษาครับรถจอดรออยู่ที่ร้านนะครับ อะไรของคุณเนี่ย ผมยังมาไม่ถึง1 ชั่วโมงเลย พอดีคุณนะคุณเขากำชับมานะครับว่าไม่อยากให้คุณภาษาอยู่ข้างนอกนานเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องแผลที่แขน Oh my god, pues tenemos que conversar acerca de los เป็น horarios, ห่ว ¿eh? งเรื่องแผลที่แขน Por la herida de su brazo. คุณนะคุณก็ยังกังวลกับเรื่องอุบัติเหตุที่โกดังอยู่มากครับ ก็จริงของเขาเมื่อกี้ยังเห็นพัดบ่นว่าคันแผลเลย กลับบ้านไปพักผ่อนเถอะ เข้าข้างเขาทำไมอะพี่ Hace un rato King lo defendía. ผมขอเวลาอีกครึ่งชั่วโมง กินข้าวกับเพื่อนก่อนไม่ได้หรอ กินเสร็จเดี๋ยวรีบกลับ ไม่หนีไปไหนแน่นอน แต่คุณนะคุณ บอกเขาไปว่า ถ้าไม่ให้ผมกินข้าวจนเสร็จ Eso, ผม bebé. จะไม่กลับบ้านเด็ดขาด Eso, bebé. Haz respetar tus tiempos. พี่พัดเห็นขนาดมีบริการมาตามจิตเนี่ย ไม่รู้ว่าห่วงแผลหรือห่วงกลาง แสงเหนือ ผมแค่แซวเลยนะ ห่วงจนเพ้อเลย Amo que Sanua pasó de coquetearle a ahora hasta molestarlo con su alfa. ผมแค่แซวเลยนะ ห่วงจนเพ้อไปหมดแล้วไอ้โหรเอามีน้ำให้พี่เลย Bro. หนูน้ำเนี่ยกินสัก4-5 แก้ว ผมจะรอนะ5 แก้ว Ya me había olvidado de la existencia del otro. เอาเลยไหม ไม่เป็นไรครับ ก็ดีไม่เปลือง เอาอันนี้1นี้แล้วก็อันนี้ นี่ อันนี้ อันนี้ใช่ อีกแก้ว 4เลยเหรอ อันนี้ ไม่ให้
คุณพิงพาววันนี้รับโดนัทไหมครับ ค่ะ ยังพอมีเหลือไหมคะ นี่ครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ Es la niña que estaba el otro día aquí hablando con una señora. ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ ได้สิ ถ้ายังไม่ได้ตรวจเพศมันแปลกไหมคะ ก็ไม่แปลกนะทำไมถึงทำแบบ ¿Por นั้น qué วะ se lo preguntaba a él? ทุกคนที่บ้านชอบพูดว่าต้องรอดูว่าพิงพาวจะเป็นอะไร พิงพาวเลยสงสัยว่าถ้าออกมาไม่ได้เป็นเหมือนที่เขาหวังไว้เนี่ย พิงพาวยังจะเหมือนเดิมอยู่ไหมคะ เหมือนเดิมสิ Claro que sí, bebé. ไม่ว่าจะเป็นอัลฟาเบต้าหรือโอเมก้าเนี่ย สุดท้ายก็ยังเป็นคนเหมือนกันใช่ไหม จริงเหรอคะ จริงสิ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่าก็ Tiene una carita y una manera de decir las cosas tan จริง amable. เหรอ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่าก็คือเราเป็นคนแบบไหน ไม่ใช่ผลตรวจบอกว่าเราเป็นอะไรไม่ต้องคิดมากโดนัทได้แล้วนะครับคุณพิงพาว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ จะคอยโตแล้วกันสั่งน้ำไปแล้ว ¿Será que es una clienta habitual y ya lo conocía? Porque sí es un poco random que le haya preguntado a él. De la nada. เฮียติดประชุมด่วนนะพี่สะพ้ายเลยส่งให้ผมมารับช่วงต่อแทน กลัวว่าถ้าปล่อยให้คนสวยอยู่ข้างนอกนานๆจะเจอพวกแมงเม่ามาตอมแผลจนหนัก Polillas. บอกว่าอย่างที่ผมแบบนั้น แล้วตามบ้านเป็นอะไรนักหนาส่งคนคุมไม่หยุดเลย เป็นไงบ้างครับดอกไม้ที่ส่งมาให้ที่ร้านสวยถูกใจไหม Uy. Uy. บอกมาได้แล้ว ¿Qué flores por dos? มีเรื่องอะไรที่ผมไม่รู้ปะคุณกินข้าว ¿Qué ยัง está pasando aquí? พัก คุณนักกินน้องคงยุ่งอ่ะหิวพอดีเลย ทั้งหิว ทั้งว่าง งั้น ไม่เกรงใจแล้วนะครับกินเลยครับ ของโปรดที่ผมขายนะ Ay, siento que voy a amar a estos dos. ผมแสงเหนือนะครับ คุณ Estoy emitiendo feromonas. พอดีผมได้ยินจากคนแสดงว่าคุณแสงเหนือกินแบบนี้แสดงว่าคุณเป็นโอเมก้าใช่ไหมครับ ใช่ครับ หายากไหมครับโอเมก้าที่ทั้งสวย แล้วก็กลิ่นหอมแบบคุณเนี่ย Uy. Uy, le está coqueteando en la cara de su beta. Aunque puede que solo le esté haciendo un cumplido. สวยเลยแหละ Después de todo son pactos, dice. พี่องศาเป็นไรเปล่าหน้าซีด เปล่าอ่ะ อาหารกล่องเนี้ย มันจืดๆอ่ะ ๆพี่วะเนี่ย เอาหลังจริงนะพี่แซมเหนือครั้งหน้าสอนเรื่องไม่ไกลนะ ใช่ก็วันไหนถ้าพี่พัดว่างก็เดี๋ยวผมสอนให้ คุณนายผมขอเวลาแป๊บนึงได้ไหมครับ Fue una reunión bastante ผม agradable. คุยกับเพื่อนไม่จบเลยเนี่ยตอนนี้มานานแล้วนะครับ อีกแป๊บนึงได้ไหมครับ ครับ ฮัลโหลคุณ รู้แล้วนะเดี๋ยวเราจะขึ้นรถแล้วเนี่ย ไม่ต้องบ่นแค่นี้คุณครับ Oh my god. Ya te tienen bien dominado, สง chiquito. สัยความใช่ไหมถามจริง ที่รีบกลับเนี่ยเพราะติดกิน หรือติดใจเขากันแน่ ติดใจอะไรกัน ผมแค่กลัวคนที่บ้านเขาไม่ยอมติดใจอะไรกัน Y sí, güey, es de nuestro team. กลัวคนที่บ้านเขาวุ่นวายอ่ะ เป็นห่วงจนกลายเป็นเรื่องใหญ่เฉยๆหรอกนี่เข้ามา Pero eso quiere decir que te preocupa. ไปแล้ว Oh.
Se van a quedar solitos. Se van a quedar solitos. เดี๋ยวก่อนจะรีบไปไหน ฉันคุยเรื่องเสร็จเลยเดี๋ยวเย็นนี้มาหายนะไม่ต้องมาหาหรอก Estaba avisando, ¿eh? No le estaba preguntando. เรื่องระหว่างเราสองคนน่ะมันไม่ได้มีอะไรแล้ว ส่วนคืนนั้น ผมก็ให้ภัยคุณ ถือว่า หลังจากนี้ ก็เลิกแล้วต่อกันแล้วกัน Pero él no quiere estar a mano, อย่า bebé. ทำให้ชีวิตเบต้าธรรมดาแบบผมต้องวุ่นวายไปมากกว่านี้เลย Oh. โอ้ยทำไมไม่มีคนรับเลยเนี่ยพี่องศาไม่มีรถรับผมเลยอ่ะนี่เลือกกี่คันก็ไม่รับอ่ะคนไม่คิดว่าอยู่พอดีนี่ผมฝากไปส่งแสงเหนือแทนผมได้ไหมอ่ะได้ไหมครับถ้าได้ผมรบกวนได้ไหมครับได้ครับ Ay, es tan amable. ผมทำก่อนนะพี่ Pero claramente le dolió que lo alejara. สนุกหรือเปล่า ก็ดีอ่ะแต่ว่าคุณไม่ให้คุณนักเคียงไปตามผมเลยผมยังคุยที่องศาไม่เสร็จเลยอ่ะ องศานี่เป็นเบต้าใช่ไหม ใช่ เป็นข่าวหน้าก็ชวนมาที่บ้านสิ ชวนไม่ได้จริงเหรอ Ah. ได้สิถ้าเพื่อนนาย จริงๆแล้ว ผมมีเพื่อนอีกคนนึงอ่ะเขาชื่อว่าแสงเหนือ เป็นโอเมก้าเขาช่วยสอนอะไรเกี่ยวกับโอเมก้าให้ผมเยอะมากเลยอ่ะผมชวนมาด้วยได้ไหม ที่นี่มีอัลฟาที่ยังไม่ได้ทำพันธะที่เยอะ Sería peligroso, supongo. เพื่อนนายที่ชื่อแซมเนี่ยมีคนมาที่นี่ มันอันตรายมากเลยเหรอ ถ้าเกิดผิดพลาดเดี๋ยวโอเมก้าฮีอาจถูกตัดได้ อันตรายจริงแล้ว Oh. เฮ้ย No, ay. คุณ ผมบอกแล้วว่าห้ามลุ่มล่าม ฉันขอกอดเลยได้ไหม Uy. ไม่เอาอ่ะคุณ ผมเพิ่งกลับมาจากข้างนอกเองทั้งร้อนทั้งเหนียวเนี่ย No, pues con razón. แต่ฉันอยากไปกินอะไร ไม่เอาอ่ะคุณ เอามือผมไปดมก่อนก็ได้ Algo me dice que no se va a quedar solo en tu mano, chiquito. Sí, la fumaba todita. Oh my god. เรียกทำไมเนี่ย ไม่เอา Pero ออกไปเลย ไม่เอา
ขอซื้อหน่อย Quiere fumarse su ropa ya que no se lo puede fumar a él. เสื้อเนี่ยนะขอซื้อหน่อยใช่ไหม Lo necesita, bebé. Lo necesita como el aire para vivir. Ay, Dios mío. Me recordó a... ¿Se acuerdan de My Golden Blood? Cuando nuestro vampirito también olía el sudor de sus chiquistriquis en una toalla. ¿A dónde se...? Ay, hay algo me dice que se viene justo su momento Fadel, que luego fue también un momento Mark. Ay, Dios mío, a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 y, Dios mío. Ay, ay, señor. Oh my god. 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 Yo no puedo ver el movimiento de su mano. Ay, Dios mío. ¿Cómo hace para que se vea tan real? Chiquito, yo te sugiero que no entres, ¿eh? ทำไมวะนานจัง Están pasando cositas. Turbias. ¡Oh my god! ¡Encima que vio su nombre! Sí, es exactamente lo que te imaginas. Lo rojito que está. ¡Ay, güey! No, ya basta. No. No les bastó con enseñarme el movimiento de manos. También me enseñaban las piernas. ¡Ay, Dios mío! ไปอาบน้ำดีกว่า Y mi chiquito está todo traumado. ทำไมคุณไม่อยากมาตีเบต้ากับผมด้วย เบต้าหรือไง จะอัลฟาโอเมก้าหรือเบต้า ผมด้วย ¿Por qué termina? Ay, ya usamos la palabra enamorarte. ¿Y por qué está en su casa? Ah, ¿verdad que dijo que podía ir? อะไรยังไง จะอัลฟา Ya sea alfa, omega, beta, al final โอ todos เมก้า somos หรือเบ uno. ต้าสุดท้ายก็คนยังไง วันนี้ไม่อยากทำทำไมนายงงเงียจังเลยผมไม่ได้งงแง เธอส่งคนเข้าไปในโกดังของนักคุณ En vez de gente almacén Online. de alcohol. ครั้งนี้ยังไม่เสียหายอะไรฉันจะไม่แจ้งความ เรื่องนั้นฉันจะจัดการเอง มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เมื่อวานเฮียโดนรอบหนึ่ง ว่ายังไงนะ What? ¿Y cómo así que no se enteró? Porque dijo ayer y suelen dormir juntos. ¿Será que volvió a เกิดอะไร irse ขึ้นกันแน่ de su casa? ว่ายังไงนะ
Ok, al parecer tenemos enemigos que aún no conocemos y no creo que sea la chica parece no saber, o sea, como que le preguntaba a alguien por qué enviaste gente al almacén de Nakun. Siento que ella no es de las que juegan sucio, entonces como que hay alguien más tratando de, no sé si meterse con Nakun o meterse con el negocio de Nakun. Yo sé que meterse con el negocio de Nakun es meterse con Nakun, pero me refiero a que quizá los motivos son de negocios o también pueden ser personales. Y bueno chicos, este fue el episodio número 3 de Note. En este episodio siento que tuvimos como un periodo de adaptación a esta nueva vida, tanto de parte de Patsa como de parte de Nakun, porque como que ambos son nuevos en esto, claro que Patsa aún más. Pero dado que también es la primera vez y probablemente última que Nakun marca a alguien, pues evidentemente todo esto también es bastante nuevo para él, sin contar con el hecho de que sabemos que es su alma gemela, lo cual hace de por sí ya su situación bastante diferente a lo que teóricamente podría haber conocido antes. Al menos esa es la percepción que me dio el verlo tan extrañado de lo que estaba sintiendo en su corazón cuando tuvo ese momento de conexión con Patsa. Ya me estarán confirmando ustedes esa información, porque también puede ser que se trate de algo que sí pasa entre alfas y omegas normalmente y que él sí conocía teóricamente, pero pues sentirlo es diferente, ¿me entienden? El punto es que claramente Nakun se está adaptando también poco a poco a sensaciones que antes no conocía. Por otro lado, Patsa también se está adaptando a su nueva vida, en la que, como ya vimos al principio, se siente un poco mucho encarcelado, porque pues imagínense, no hay mucho por hacer en casa, la mayor parte del tiempo Nakun está en el trabajo y cada vez que quiere salir pues hay un montón de gente siguiéndolo y eso es algo a lo que no está acostumbrado y entiendo que se sienta tan asfixiante. Digo, creo que cualquiera lo sentiría así, bueno, no necesariamente, porque hay gente que sí disfruta de estar en casa y pues normal, pero no es el caso de mi chiquito Patsa. Por lo tanto, los primeros días claramente fueron bastante difíciles para él. Le dijo a Nakun cómo se sentía. Nakun también como que, supongo que por su conexión, debe haber sentido también algo de eso y por eso es que decide luego, al menos hasta cierto punto, darle un poco más de libertad. Le da un auto para que él pueda manejar e ir a donde quiera, claro que siempre acompañado, pero me entienden, es un avance y se aprecia la intención, como les dije. Después de todo, Nakun tampoco puede seguir sintiendo lo triste que se siente Patsa por esta situación. Al principio Patsa como que no puede aceptar el auto porque pues no está acostumbrado a recibir cosas caras, pero finalmente lo acepta y hasta se ofrece a llevar a Nakun a su trabajo. Como una manera de levantarle el ánimo también, porque vio que se enojó por la respuesta que le dio y así. Luego ahí es cuando pasa el accidente de la viga y descubrimos la conexión que hay entre los dos, aunque como les digo ya nos habían dado como que cierta señal de eso la noche anterior, cuando Nakun simplemente ve durmiendo a Patsa y como que su corazoncito se le acelera y se le, no sé si eran como que feromonas saliendo de esta zona o era de su mano porque pues la tenía acá, pero me entienden, se sintió como si una conexión aún más fuerte se empezara a formar. Por eso como que da la sensación de que justo de acá salen las feromonas, y luego en el accidente pues donde siente el dolor es en el pecho precisamente. Él dijo que sintió como si su corazón se hubiera detenido y evidentemente también se preocupó mucho, fue corriendo a ayudar a su chiquistriquis, lo llevó al hospital, lo revisaron, lo vendaron. De verdad amo mucho cómo lo cuida. De hecho, ahí fue la escena en la que les dije que lo miraba tan bonito, o sea, tan tiernamente. Y entiendo lo que dice Patsa cuando, o sea, ese conflicto emocional entre sentir algo de rencor porque pues es la persona que le quitó su libertad, por así decirlo,
pero a la vez lo cuidó tanto desde que llegó ahí o desde que tienen que vivir juntos, entonces me entienden. Claramente Patsa también le está agarrando bastante cariño y creo que es algo que va más allá de la necesidad mutua que tienen por lo de sus feromonas, sino que mientras lo conoce más y más, pues también surge el amor, ¿me entienden? A este punto ahora también lo defiende o incluso también lo calma cuando siente que está cansado o estresado por algo. Y se siente muy bonito, como les dije el episodio pasado, estos momentos bastante íntimos que tienen, que pueden llegar a ser momentos que surgen por instinto, pero definitivamente también hay una conexión muy bonita entre ambos, empezando a formarse y a crecer. Entonces, nada, gente, ya veremos cómo avanza esta historia, a ver qué más nos cuentan también acerca de estas habilidades ocultas de Patsa, de las cuales nos dio señales el día de hoy también en la escena de tiro. Al parecer tiene una habilidad natural e instintiva para atacar enemigos. Luego está también el hecho de que el dolor de la herida del hombro se le haya pasado tan rápido, y no sé si tiene que ver con lo que mencioné anteriormente o con que el dolor, o sea, al principio pensé que era que el dolor se le había traspasado a Nakun, pero luego Onsa como que me da a entender que hay la posibilidad de que sea así como que un Omega muy especial, y les digo, de por sí especial ya es, porque es un verdadero Omega, o mejor dicho, Omega puro, entonces eso de por sí ya lo hace algo especial. Entonces me pregunto si se refiere a algo aparte de eso, y si es así, eso también podría relacionarse con el hecho de que sus instintos también al parecer son bastante especiales. Pero bueno, ya lo estaremos averiguando, gente. Cuéntenme ustedes también qué les pareció el episodio. Estoy ansiosa por conocer también la historia de nuestra parejita secundaria, la de Alfa por Beta, que al parecer vamos a empezar a ahondarla un poco más el episodio que viene. Así que nada, emocionada estoy. Cuéntenme ustedes también qué les pareció el episodio. Yo como siempre los estaré leyendo. Y bueno, chicos, esto ha sido todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado. No olviden darle la manita arriba y suscribirse si les gustó el video. Si les gustó mucho, ya tienen el botón del super gracias activado por si quieren colaborar con el canal. Obviamente solo si así lo desean. Ya los estaré viendo en un próximo video. Bye. ¡Mua! Los quiero. No olviden seguirme en Instagram.